สวัสดีวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะกับช่องพารีวิวกับนาดิสาวันนี้เราจะมารีวิวโมเดลเครื่องบินนี่เลยนี่เอาออกให้ดูก่อนนี่นะครับมันเป็นแบบนี้นี่แล้วก็นี่คือลำตัวผมซื้อในราคา 1,290 บาทสามารถถอดล้อออกได้แต่มันถ้าเกิดใครซื้อแบบเนี้ยอย่าเอาล้อออกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้มันออกง่ายนี่เป็นเอเชียแอร์บัส A320 นะครับถ้าเกิดเราซื้อลำนี้แล้วก็ซื้ออีกเป็น150 ลำเราจะได้ลำจริงเลยนะลำใหญ่จริงๆเลยดูสิรายละเอียดแบบครบมากเลยอ่ะดูนี่ประเทศไทยอะไรนี่แอร์เอเชียดูข้างล่างก็สวยดูสีวิงเล็ตก็โอ้โหแจ่มฝั่งนี้ก็เป็นตัวหนังสือรออยู่กันหนึ่งเลยถ้าเกิดมีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะครับนี่มันตั้งโชว์ได้แบบนี้นะนี่เลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้